เอ้ยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนเจอคืออัดฆ่ากันกายภาพมาแต่ว่าก็ยังยืนไม่ได้อยู่ดีนะครับอันนี้เป็นข้อมูลหลังบ้านที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับเรื่อง P Damage กับ Key Damage มาให้ดูกันว่ามันหักล้างกันยังไงเผื่อทุกคนจะเข้าใจระบบ Damage ของเกมนี้มากขึ้นนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยเรามาเจาะลึกกันว่าจุดไหนคือจุดคุ้มทุนสำหรับสเตตัสในตัวละครของเราควรถมไปค่าหนึ่งเลยไหมสเตตของเกมนี้จากที่ทำการทดสอบนะครับจะมีเพดานการเพิ่มขึ้นของ Damage อยู่การคำนวณ Damageไม่ได้เป็นแบบเส้นตรงเสมอไปนะครับมีตัวคูณแยกหลายอย่างซึ่งจะนำมาคิดด้วยกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้จะพูดไปถึงเรื่องP Damage แล้วก็ Key Damage ก่อนนะจากตารางที่ผมทำนะครับจะมีตัวเลขยืนยันที่แสดงว่าการถมสเตตัสไปในค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยนะบอกตรงๆว่าตัวละครนี้ในปัจจุบันไม่สามารถทำการคีให้สู้กับแอดหรือว่าพาราไหวแล้วนะครับก็เลยต้องแบ่งสเตตมาอัพถั่วๆกันประมาณนี้นะก็คือจะแบ่งอัพ P Damage Reduction แล้วก็ Critical Damage Less นะครับตรงนี้จากที่ได้ลองทดสอบนะครับในตารางนี้ค่า P Damage โบนัสเนี่ยจะมีแก็บอยู่ที่ประมาณ90เพิ่มไปมากกว่า 100% เนี่ยไม่เห็นผลแล้วจากเท่าที่ลองมานะครับซึ่งตัวละครทุกๆคนในตอนนี้ P Damage Reduction สำหรับพวกตัวละครสายซัพพอร์ตทั้งหลายก็น่าจะมีไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าจะเลือกให้ไปใส่การ์ดฮอนหรือว่าการ์ดเอ็ดการ์ปลอมเนี่ยส่วนตัวก็ยังมองว่าไม่คุ้มนะครับกับการแลกกันเผา 15% ไปใส่กัน P Damage Reduction 20%แทนถึงแม้ว่ากบแดงจะไม่สามารถป้องกันอาชีพอย่างพาราได้แต่ว่าก็ยังป้องกันแอดหรือว่าพวกวิสาดอยู่นะครับถ้าคุณมีการ์ดเหลือมากพอแล้วสามารถสลับการ์ดได้ทันในแมตช์นั้นๆในตอนที่เจอพาราดินก็อาจจะหาการ์ดฮอนใส่ไว้ก็ได้นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณไวพอผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาชีพพาราดินมีค่า P Damage โบนัสกับค่า Critical Damage เนี่ยประมาณเท่าไหร่ถ้าใครรู้ในเทียร์ที่พลังประมาณ 200,000 นะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะส่วนตัวละครสำหรับสายซัพพอร์ตนะครับจากที่ลองทดสอบดูการที่เราดันค่า P Damage Reduction ขึ้นไปมากกว่าค่า P Damage โจมตีของทางฝั่งตัวละครสายโจมตีเนี่ยประมาณ 40% ดาเมจจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับตามตารางที่ขึ้นให้ดูอยู่นี้ส่วนตัวก็เลยคิดว่าการที่เราจะดันค่า P Damage ให้มันถม P Damage Reduction แลกดาเมจที่ต่างกันประมาณ 5% เนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่านะครับสำหรับป้องกันอาชีพ Assassin นะสำหรับพาราก็ยังไม่ได้มีโอกาสทดสอบนะครับใครมีผลทดสอบยังไงก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์ไว้ให้ดูหน่อยนะครับจากในกราฟที่แสดงให้ดูนะครับจุดคุ้มทุนที่เราไม่ต้องแลกมากสำหรับตัวละครของผมหรือว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องแลกการ์ดในโล่ไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่แถวๆผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นประมาณ 30% นะครับจุดนี้จะเป็นจุดคุ้มทุนที่สุดนะครับดาเมจจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ 20% ทุกๆ 10% เนี่ยจะป้องกันดาเมจให้เราได้ประมาณ 5% นะครับซึ่งถ้าคุณไม่ต้องที่จะเสียสละการ์ดโล่ไปเนี่ยผมว่าหาได้ก็ดีเหมือนกันแล้วก็ไปทางฝั่งโจมตีแล้วนะครับผมดัน P ดาเมจขึ้นมาเป็น70%ปะทะ77%ดาเมจก็ดีดกลับมาที่ประมาณ 18,000 จริงๆไม่ได้เปิดตัวเลขไว้แบบละเอียดมากนะครับมันก็เลยโผล่เป็นตัวเลขแบบเพียวๆดาเมจมันก็แกว่งอยู่17 18ประมาณนี้ผมก็เลยเอาตัวเลขที่ผมเห็นว่ามันมากที่สุดมาก็คือ 18K นะครับแต่จริงๆตัวเลขมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะเอาค่าเฉลี่ยมานะครับพี่ดาเมจติดลบอยู่ประมาณ 7% ดาเมจก็กลับมาที่ 0% นะก็คือดาเมจแทบจะไม่ต่างแล้วในขั้นตอนนี้ส่วนค่า Critical Damage นะครับขนาด P Damage Reduction ติดลบอยู่ที่ 40% แล้วก็ไปเพิ่ม Critical Damage มา 30% ก็ทำให้ Damage ดีดกลับมาติดลบที่ 11% ได้เหมือนกันซึ่งค่า Critical Damage เนี่ยค่อนข้างมีผล Damage ของเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอ PVP Damage ติดลบ 40% เนี่ยทำให้ค่าแกว่งของ Damage จากตัวตั้งต้นที่ 18,000 เนี่ยหายไปประมาณ 11% นะครับส่วนพอผมเพิ่ม P Damage Reduction ขึ้นมานิดนึงให้เป็นลบ 28% ประมาณ 30% เนี่ยดาเมจดีดกลับมาค่อนข้างสวยเลยนะครับเกือบเท่าดาเมจต้นที่เราทดสอบกันไปในตอนแรกสำหรับตัวละครซัพพอร์ตนะครับการอัดค่าเดียวอย่าง Critical Damage Defense หรือว่า P Damage Reduction เนี่ยลดดาเมจของศัตรูไปได้ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับในผลการทดสอบของผมจะอยู่ที่ประมาณส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 30% นี่คือจุดที่ค่อนข้างโอเคสำหรับการหาค่าป้องกันแล้วก็โจมตีนะทำให้พยายามเดาใจศัตรูว่าให้เราบวกลบกับศัตรูอยู่ประมาณ 30% จะค่อนข้างคุ้มค่านะครับในส่วนของทั้งป้องกันแล้วก็โจมตีเลยในปัจจุบันเรายังไม่สามารถดันให้มันติดแคป 90% ได้ตอนนี้น่าจะมีแค่อาชีพวิสานะครับที่มี M Damage ค่อนข้างเยอะเมื่อใช้คาถา Nether Force มี M Damage ประมาณ 170-180 ได้เลยนะแต่สำหรับอาชีพทั่วไปผมคิดว่าการบาลานซ์ค่าต่างๆเนี่ยจะดีที่สุดนะแล้วค่อยไปเสริมพวกกันธาตุหรือว่ากันเผากับขนาดแทนอีกทีหนึ่งครับบทสรุปส่งท้ายนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนดันค่าใดค่าหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับอาชีพซัพพอร์ตหรือว่าตัว DPS เองก็ตามแต่ว่า DPS ที่ไม่สามารถคีย์ได้เนี่ยมัน
ก็ต้องดันไปค่าเดียวซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นจุดเสียเปรียบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมีอาชีพโกงๆให้เล่นอย่างพาราแล้วก็แอดทุกคนจะไปเล่นอาชีพที่มันไม่คีทำไมใช่ไหมล่ะทีนี้ก็จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบค่าพีดาเมจรีดักชั่นคิติคอนดาเมจแล้วคิติคอนดาเมจดีเฟนต์นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้หรือว่าอธิบายงงกงการใดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ติติงกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไปละบ๊ายบาย